สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของเรานะครับเคยไหมครับที่บางวันเรายืนอยู่ท่ามกลางผู้คนมากมายแต่ในใจกลับรู้สึกโดดเดี่ยวอย่างบอกไม่ถูกรู้สึกเหมือนไม่มีใครเข้าใจเราเลยจริงๆสักคนใช่ค่ะพี่นนท์ฟ้าเชื่อว่าหลายคนเคยผ่านความรู้สึกนี้และมักจะคิดว่าตัวเองแปลกหรือมีอะไรผิดปกติหรือเปล่าแต่จริงๆแล้วในทางจิตวิทยามันมีมุมดื้อที่น่าทึ่งซ่อนอยู่ค่ะความรู้สึกที่เหมือนไม่มีใครเข้าใจแท้จริงแล้วมันอาจไม่ได้เป็นปมด้อยแต่มันคือสัญญาณของพลังลับบางอย่างที่กำลังก่อตัวขึ้นในตัวคุณต่างหากค่ะถูกต้องเลยครับฟ้าวันนี้เราสองคนเลยอยากพาทุกคนดำดิ่งลงไปสำรวจ5พลังลับของคนที่มักรู้สึกว่าไม่มีใครเข้าใจซึ่งบอกเลยว่าถ้าคุณเข้าใจมันคุณจะเปลี่ยนความโดดเดี่ยวให้กลายเป็นอาวุธที่ทรงพลังที่สุดในชีวิตได้เลยครับมาเริ่มกันที่ข้อแรกเลยค่ะข้อที่1พลังแห่งการสังเกตและอ่านคนได้อย่างทะลุปรุโปร่งพี่นนท์เคยสังเกตไหมคะว่าคนที่รู้สึกว่าตัวเองเข้ากับใครไม่ได้มักจะเป็นคนที่นั่งเงียบๆแล้วมองดูสถานการณ์รอบตัวค่ะจริงครับฟ้าในทางจิตวิทยาคลินิกมีแนวคิดที่ชี้ให้เห็นว่าคนที่รู้สึกแปลกแยกมักจะมีทักษะที่เรียกว่า hyper awareness หรือการตื่นตัวต่อสิ่งเร้าสูงมากสมมุติตัวอย่างง่ายๆเวลาคุณไปงานปาร์ตี้ในขณะที่คนอื่นกำลังสนุกสนานแต่คุณกลับสังเกตเห็นว่าเพื่อนร่วมงานคนหนึ่งยิ้มแต่แววตาเศร้าหรือรู้ทันทีว่าใครกำลังแกล้งทำเป็นสนิทกันพลังนี้ทำให้คุณกลายเป็นนักอ่านใจคนโดยไม่รู้ตัวและทำให้คุณรอดพ้นจากการโดนเอาเปรียบในสังคมได้ดีกว่าคนอื่นครับโหสุดยอดมากเลยค่ะมาต่อกันที่ข้อที่2ค่ะพลังในการพึ่งพาตัวเองขั้นสุดหรือ hyper independence เมื่อเราเติบโตมาพร้อมกับความรู้สึกที่ว่าไม่มีใครเข้าใจเราเลยสมองของเราจะสั่งการอัตโนมัติว่างั้นฉันต้องรอดด้วยตัวเองงานวิจัยด้านจิตวิทยาพัฒนาการบอกไว้เลยครับว่าความโดดเดี่ยวในระดับที่พอเหมาะจะบีบให้มนุษย์พัฒนาทักษะการเอาตัวรอดที่แข็งแกร่งลองคิดภาพเวลาคอมพิวเตอร์เสียหรือชีวิตเจอปัญหาใหญ่ในขณะที่คนอื่นอาจจะร้องไห้โวยวายโทรหาคนนั้นคนนี้แต่คนที่ชินกับการไม่มีใครเข้าใจจะเปิดอินเทอร์เน็ตหาวิธีแก้และจัดการมันด้วยตัวเองจนจบคุณกลายเป็นคนที่แข็งแกร่งและพึ่งพาได้มากที่สุดในสายตาคนอื่นโดยที่คุณอาจจะไม่รู้ตัวด้วยซ้ำครับฟังดูเท่มากเลยค่ะพี่นนท์และนั่นก็นำไปสู่ข้อที่3ค่ะพลังแห่งความคิดสร้างสรรค์และมุมมองที่ไม่มีใครเหมือนค่ะเพราะคุณไม่ได้คิดเหมือนคนส่วนใหญ่คุณเลยเห็นในสิ่งที่คนอื่นมองข้ามไปค่ะใช่เลยฟ้ามีงานวิจัยหลายชิ้นที่ยืนยันว่าศิลปินนักเขียนหรือนวัตกรระดับโลกส่วนใหญ่มักมีประวัติความรู้สึกแปลกแยกจากสังคมในวัยเด็กทฤษฎีจิตวิทยาความสร้างสรรค์อธิบายว่าเมื่อคุณไม่ได้หลอมรวมไปกับค่านิยมของคนหมู่มากกรอบความคิดของคุณจะอิสระมากเช่นเวลาทำงานกลุ่มคนอื่นอาจจะเลือกวิธีคิดแบบเดิมที่ทำตามกันมาแต่คุณมักจะเสนอไอเดียแปลกใหม่ที่ตอนแรกคนอาจจะงงแต่สุดท้ายมันกลับเป็นวิธีที่เจ๋งที่สุดนั่นเพราะสมองของคุณฝึกคิดนอกกรอบมาตลอดชีวิตครับโดนใจมากค่ะและพลังข้อที่4คือพลังการคัดกรองความสัมพันธ์ที่มีคุณภาพสูงคนที่รู้สึกว่าไม่มีใครเข้าใจมักจะไม่ชอบการคุยเรื่อยๆแบบผิวเผินหรือที่เรียกว่า small talk ใช่ไหมคะพี่นนท์ใช่ครับในเชิงจิตวิทยาบุคลิกภาพคนกลุ่มนี้มักจะมีแนวโน้มเป็น introvert หรือเป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูงแต่พลังลับของมันคือคุณจะมีเรดาร์ตรวจจับความปลอมที่ดีเยี่ยมคุณจะไม่ยอมเสียเวลากับเพื่อนจอมปลอมที่มีไว้แค่กินเที่ยวแต่คุณจะเลือกคบเฉพาะคนที่คุยเรื่องลึกซึ้งได้แม้ชีวิตนี้จะมีเพื่อนสนิทแค่1หรือ2คนแต่บอกได้เลยว่าเป็นความสัมพันธ์ที่แท้จริงและพร้อมจะตายแทนกันได้เลยซึ่งมันมีค่ามากกว่าการมีเพื่อนในโซเชียลเป็นพันคนแต่หาความจริงใจไม่ได้เลยครับและเดินทางมาถึงพลังข้อสุดท้ายค่ะพลังแห่งการตระหนักรู้ในตนเองอย่างลึกซึ้งหรือ self awareness ท้ายที่สุดแล้วการที่ไม่มีใครเข้าใจเรามันบังคับให้เราต้องกลับมาคุยกับตัวเองค่ะจริงสุดเลยครับฟ้าทางจิตวิทยาถือว่า self awareness คือทักษะที่สำคัญที่สุดในการประสบความสำเร็จคนส่วนใหญ่วิ่งตามเสียงของคนอื่นจนลืมถามตัวเองว่าต้องการอะไรแต่คนอย่างคุณอยู่กับตัวเองจนรู้ว่าจุดอ่อนของฉันคืออะไรฉันชอบอะไรและฉันกำลังรู้สึกอะไรอยู่ตัวอย่างง่ายๆคือเวลาคุณเสียใจคุณจะไม่พยายามหาเรื่องไปดื่มเหล้าหรือเที่ยวเพื่อลืมมันแต่คุณจะนั่งทบทวนและเยียวยาบาดแผลนั้นด้วยตัวเองพลังนี้ทำให้คุณเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่มั่นคงทางอารมณ์สูงมากครับฟังมาถึงตรงนี้แล้วฟ้าหวังว่าทุกคนที่กำลังรู้สึกโดดเดี่ยวหรือรู้สึกเหมือนไม่มีใครเข้าใจจะเริ่มมองเห็นมุมมองใหม่และหันกลับมารักในความแตกต่างของตัวเองกันมากขึ้นนะคะ
จำไว้นะครับ ความลึกลับและความโดดเดี่ยวของคุณไม่ใช่คำสาปแต่มันคือสัญญาณที่บอกว่าคุณถูกเลือกให้เติบโตในเส้นทางที่พิเศษกว่าคนอื่นครับคุณไม่ได้ผิดปกติครับคุณแค่กำลังบ่มเพาะพลังลับที่ยิ่งใหญ่อยู่ในใจต่างหาก ถ้าคุณชอบเรื่องราวอินไซต์จิตวิทยาเบื้องลึกแบบนี้ และอยากเข้าใจตัวเองรวมถึงผู้คนรอบข้างได้มากขึ้น อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องของเราไว้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ใน EP หน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับสวัสดีค่ะ